ในวันที่ภาพรวมเศรษฐกิจและกำลังซื้อภายในประเทศกำลังเผชิญกับแรงกดดันหนักหน่วงแบบนี้นะคะสำหรับพอร์ตการลงทุนระยะยาวของทุกท่านแล้วเนี่ยทีมงานอยากชวนตั้งคำถามเพื่อดึงสติกันนิดนึงค่ะว่าได้มีการจัดสรรพื้นที่ให้กับธุรกิจโรงพยาบาลระดับ Super Tertiary Care ที่มีอำนาจการกำหนดราคาสูงลิ่วแล้วก็สามารถรักษาอัตรากำไรสุทธิได้เหนียวแน่นในระดับ30%ไว้บ้างแล้วหรือยังคะ เป็นคำถามเปิดที่น่าสนใจมากครับ คือถ้าเรามองย้อนกลับไปถึงทฤษฎีเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นเนี่ย ธุรกิจส่วนใหญ่ที่ต้องพึ่งพากำลังซื้อของผู้บริโภคในยุคที่เศรษฐกิจมีความท้าทายสูงแบบนี้ มักจะหลีกหนีไม่พ้นการต้องยอมปรับลดราคาลงเพื่อรักษาส่วนแบ่งการตลาด ใช่ค่ะ เหมือนต้องยอมเฉือนเนื้อตัวเอง ถูกต้องครับ หรือไม่ก็ต้องยอมปล่อยให้อัตรากำไรของตัวเองหดตัวลงเพื่อความอยู่รอด แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่สะท้อนออกมาจากโครงสร้างทำบัญชีของบริษัทโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์จำกัดมหาชนหรือ BH เลยครับ ฮะ ซึ่งวันนี้เราในฐานะทีมงานจะมาถอดรหัสเจาะลึกกันผ่านผลประกอบการไตรมาส 2 และงวดครึ่งแรกของปีนี้ครับ โดยจะเน้นย้ำถึงตรรกะความโปร่งใสเชิงระบบ การรักษาวินัยคุมหน้าตักขอบล่างราคาปลอดภัย เพื่อรักษาเงินต้นในระยะยาวครับ คือตัวเลขจากรายงานผลประกอบการไตรมาส 2 ที่เพิ่งออกมาเนี่ย เอาจริงๆมันแสดงให้เห็นภาพที่สวนทางกับความกังวลของตลาดอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ ส่วนท่ายังไงบ้างครับ คือ BH เนี่ยสามารถทำกำไรสุทธิไตรมาส 2 ได้ถึง 1,889.0 ล้านบาท เติบโตร้อยละ 1.7 แบบเทียบปีต่อปี แล้วก็โตร้อยละ 5.2 แบบไตรมาสต่อไตรมาสเลยนะคะ ถือว่าแข็งแกร่งมากนะครับ ใช่ค่ะ ส่งผลให้กำไรสะสมในงวดครึ่งปีแรกแต่ระดับ 3,679.0 ล้านบาท บวกมา 3.4% จากรายได้รวม 6,278.0 ล้านบาท แต่สิ่งที่ทีมงานอยากจะตั้งข้อสังเกตเชิงวิพากษ์ตรงนี้ก็คือ มันมีข้อมูลระบุชัดเจนเลยว่าดีมานด์กลุ่มคนไข้ชาวไทยลดลงไปราวๆร้อยละ 3.6 ถึง 4.0 อ๋อ ใช่ครับ เป็นประเด็นที่หลายคนกังวลกัน ใช่ไหมคะ สาเหตุหลักๆ ก็มาจากนโยบายของบริษัทประกันสุขภาพที่เข้มงวดขึ้นในการพิจารณาเคลม โดยเฉพาะในกลุ่มกุมารเวชศาสตร์ ทีนี้ในเมื่อฐานลูกค้าในประเทศหดตัวลง แล้วการที่ BHPA ประกาศปรับขึ้นค่าบริการทางการแพทย์เฉลี่ยร้อยละ 4 ตั้งแต่ต้นปีเนี่ย มันจะไม่ยิ่งเป็นการผลักคนไข้ชาวไทยให้หนีหายไปหาโรงพยาบาลอื่นที่เป็นทางเลือกหรอคะ เป็นข้อสังเกตที่สมเหตุสมผลมากครับ คือเวลาเราเห็นตัวเลขคนไข้ลดลง เราก็มักจะคิดว่าการขึ้นราคามันคือความเสี่ยงที่สูงมากในยุคนี้ ค่ะ มันดูเหมือนจะยิ่งซ้ำเติมหรือเปล่าคะ แต่บริบทของบริการทางการแพทย์ระดับซับซ้อน หรือที่เรียกว่า Super Tertiary Care นั้นเนี่ย มันมีกลไกที่เรียกว่าความยืดหยุ่นต่อราคา หรือ price elasticity ที่แตกต่างจากสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ แตกต่างยังไงคะ คือบริการของ BHPA ไม่ใช่สินค้าที่สามารถหาซื้อทดแทนกันได้ง่ายๆตามท้องตลาดนะครับ เมื่อผู้ป่วยต้องเผชิญกับโรคร้ายแรงที่เกี่ยวพันกับความเป็นความตาย ปัจจัยเรื่องราคามันจะถูกลดความสำคัญลงไปทันที อ๋อ คือความเชื่อมั่นมันมาเป็นอันดับหนึ่ง ใช่ครับ มันถูกแทนที่ด้วยความเชื่อมั่นในผลลัพธ์การรักษา การปรับขึ้นราคาร้อยละ 4 เพื่อชดเชยอัตราเงินเฟ้อและต้นทุนค่าแรงบุคลากรทางการแพทย์ จึงเป็นการส่งผ่านต้นทุนที่ผู้บริหารเขาประเมินมาอย่างดีแล้วครับว่าผลกระทบต่อปริมาณผู้มาใช้บริการในภาพรวมจะไม่ลงลึกจนกระทบโครงสร้างกำไร โห เหมือนเป็นป้อมปราการทางเศรษฐกิจเลยนะคะเนี่ย เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากครับ สิ่งนี้แหละครับที่สะท้อนออกมาเป็นความแข็งแกร่งของอัตรากำไรสุทธิหรือ net margin ที่ยังคงตรึงเอาไว้ได้ในระดับที่สูงถึง30.1%ร้อยละ 30.1 นี่สำหรับธุรกิจโรงพยาบาลถือว่าสูงลิ่วเลยนะคะ สูงมากครับ แถม EBITDA margin ยังทะยานขึ้นไปแต่ระดับ39.4%ด้วยครับ แบบนี้ก็หมายความว่าต่อให้คนไข้ชาวไทยบางกลุ่มที่อิงกับระบบประกันสุขภาพในประเทศจะชะลอตัวลงไปบ้าง แต่ตัวโครงสร้างกำไรกลับไม่สะเทือนเลยแม้แต่น้อย ถูกต้องครับ เพราะอำนาจการกำหนดราคาหรือ pricing power ของเขา มันแข็งแกร่งพอที่จะปกป้องอัตรากำไรตรงนี้เอาไว้ได้ครับ ถ้าเป็นแบบนั้นในเมื่อฐานคนไข้ในประเทศมีสัดส่วนลดลง ฟันเฟืองที่ก้าวเข้ามาแบกรับและขับเคลื่อนรายได้หลักระดับ 6,000 กว่าล้านนี้ มันก็ย่อมต้องมาจากแหล่งอื่นที่ไม่ได้สนใจเรื่องความเข้มงวดของประกันสุขภาพในประเทศถูกไหมคะ เดาได้ถูกต้องเลยครับ นั่นก็คือกำลังซื้อจากต่างประเทศใช่ไหมคะ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้โครงสร้างรายได้ของ BH แตกต่างจากโรงพยาบาลทั่วไปในประเทศอย่างชัดเจนครับ คือสัดส่วนรายได้จากผู้ป่วยต่างชาติของ BH ตอนนี้พุ่งสูงถึง66.4% ของรายได้รวมทั้งหมดเลยนะครับ
โอ้เกือบ 70% เลยนะคะ ใช่ครับ ขยับขึ้นมาจาก64.4%ในช่วงเดียวกันของปีก่อน ฟันเฟืองตัวสำคัญที่กลับมาหมุนอย่างโดดเด่นมาก ก็คือกลุ่มผู้ป่วยตะวันออกกลางครับ อ๋อ พอพ้นช่วงเทศกาลรอมฎอนไปแล้วใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ หลังพ้นช่วงถือศีลอดไปสัดส่วนของคนไข้กลุ่มนี้ กระโดดขึ้นมาคิดเป็นราวๆร้อยละ 22 ถึง 25 ของรายได้ทั้งหมดเลยครับ โอ้โห เป็นสัดส่วนที่มหาศาลมากสำหรับกลุ่มเดียว แต่ที่น่าสนใจกว่าตัวเลขรวมก็คือพลวัตเชิงลึกของแต่ละประเทศครับ คือกาตาร์เนี่ยยังคงเติบโตอย่างแข็งแกร่งเป็นฐานเดิมอยู่แล้ว ในขณะที่บังกลาเทศเติบโตทำสถิติสูงสุดใหม่ คือบวกไปกว่า31%เลยนะครับ บังกลาเทศโต 31% เลยเหรอคะ ใช่ครับ แล้วก็ยังมีเมียนมาที่เติบโตขึ้นมากกว่า27%อีกด้วยครับ อืม คือการเติบโตของเมียนมากับบังกลาเทศเนี่ยทีมงานพอจะเข้าใจได้ในมุมของการที่เขาแสวงหาศูนย์กลางทางการแพทย์ที่ไว้ใจได้ในระดับภูมิภาคนะคะ ครับ แต่สำหรับตะวันออกกลางเนี่ยทีมงานมองว่ามันน่าจะมีปัจจัยเรื่องความผันผวนทางภูมิรัฐศาสตร์เข้ามาแทรกแซงด้วยหรือเปล่าคะ เป็นมุมมองที่เฉียบคมมากครับ คือมันไม่ใช่แค่ว่าบินมารักษาแล้วก็กลับแบบปกติ แต่บริบทของสงครามและความตึงเครียดในพื้นที่ตะวันออกกลางช่วงนี้ น่าจะส่งผลโดยตรงต่อพฤติกรรมพำนักของคนไข้กลุ่มนี้เลยใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยครับ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงในภาคปฏิบัติก็คือ เมื่อน่านฟ้าในบางประเทศแถบตะวันออกกลางถูกปิดเป็นระยะ หรือมีความไม่แน่นอนในการเดินทางกลับเนี่ยผู้ป่วยระดับ VIP ที่เข้ามารับการรักษาอยู่แล้ว หรือกลุ่มที่อยู่ในระยะพักฟื้นเขามักจะเลือกที่จะไม่เสี่ยงเดินทางกลับไปในพื้นที่ตึงเครียดครับ อ๋อ ก็คือยอมอยู่ต่อ ใช่ครับ พวกเขาเลือกที่จะขยายระยะเวลาพำนักและรักษาตัวต่อในห้องพักระดับพรีเมียมของ BH ต่อไปโดยปริยายเลยครับ โห ปรากฏการณ์นี้ก็เท่ากับว่าทำให้ระยะเวลาการครองเตียงยาวนานขึ้นไปอีกนะคะเนี่ย ใช่ครับ ยาวนานขึ้นและที่สำคัญคือ เป็นการพักรักษาตัวด้วยงบประมาณที่เป็นเงินสดส่วนตัวที่สูงมากๆด้วยครับ กลายเป็นว่าความไม่สงบในอีกซีกโลกหนึ่งกลับกลายมาเป็นปัจจัยเร่งกระแสเงินสดให้กับโรงพยาบาลในไทยซะอย่างนั้นค่ะ ถ้าอย่างนั้นทีมงานขออนุญาตเปรียบเทียบภาพนี้ให้ผู้ฟังเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ คือสิ่งที่ BH กำลังทำอยู่ หรือสิ่งที่เราเรียกว่า case intensity หรือความเชี่ยวชาญการรักษาโรคยากซับซ้อนอย่างมะเร็งวิทยา การผ่าตัดหัวใจ หรือประสาทและสมองเนี่ย ค่ะมันคือรูปแบบของงานตัดเย็บสูตรสั่งตัดชั้นสูงหรือ bespoke tailoring เลยนะคะ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพเลยครับ ใช่ไหมคะ คือลองจินตนาการดูนะคะทุกท่าน โรงพยาบาลทั่วไปอาจจะเหมือนห้างสรรพสินค้าที่ขายเสื้อผ้าสำเร็จรูป ลูกค้าเดินเข้าไป เลือกไซส์จ่ายเงินแล้วก็จบ แต่ BH ไม่ได้ขายเสื้อผ้าสำเร็จรูปค่ะ พวกเขามีทีมแพทย์เฉพาะทางที่ทำงานร่วมกันแบบสหสาขาวิชาชีพ เปรียบเสมือนช่างตัดเสื้อระดับปรมาจารย์ที่ต้องวัดตัวลูกค้าทีละมิลลิเมตร วิเคราะห์เนื้อผ้า แล้วก็ตัดเย็บโปรโตคอลการรักษาที่ออกแบบมาเฉพาะบุคคลเพื่อรักษาชีวิต จริงครับ งานสั่งตัดระดับนี้เนี่ยมันไม่สามารถใช้เครื่องจักรผลิตซ้ำทีละหมื่นตัวได้ แล้วก็แน่นอนว่ามันไม่สามารถถูกคู่แข่งหน้าใหม่เปิดร้านขึ้นมาแล้วมาหั่นราคาแข่งได้ง่ายๆ เพราะสิ่งที่ผู้ป่วยจ่ายเงินซื้อมันไม่ใช่แค่ยาหรือเตียงพยาบาล แต่มันคือชื่อเสียงและความเชี่ยวชาญที่ต้องใช้เวลาสั่งสมมาหลายทศวรรษค่ะ กลไกของ Bespoke Tailoring ทางการแพทย์ที่คุณเพิ่งอธิบายไปนี้แหละครับ คือคูเมืองทางธุรกิจ หรือ Economic Mode ที่ลึกและกว้างที่สุดของ BH เลยครับ มันส่งผลยังไงต่อรายได้ชัดเจนบ้างคะ คือความซับซ้อนของการรักษานี้มันส่งผลโดยตรงต่อตัวชี้วัดที่เรียกว่า revenue per admission ครับ หรือรายได้ต่อการเข้ารับการรักษา1 ครั้ง ซึ่งมันปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องผู้ป่วยจากตะวันออกกลาง บังกลาเทศ หรือเมียนมายอมบินข้ามน้ำข้ามทะเลมารักษาด้วยเงินสด 100% ค่ะ ก็เพราะพวกเขาต้องการช่างตัดเย็บที่ดีที่สุด ไม่ใช่ช่างที่ราคาถูกที่สุดครับกรอบป้องกันนี้มันแข็งแกร่งเสียจนคู่แข่งระดับภูมิภาค ไม่ว่าจะในสิงคโปร์หรือมาเลเซียก็ยากที่จะเข้ามาแย่งชิงส่วนแบ่งตลาดในกลุ่มโรคที่มีความเข้มข้นสูง ลักษณะนี้ได้โดยตรงครับ เห็นภาพชัดเจนเลยค่ะ แล้วทีนี้เมื่อครู่เมืองทางธุรกิจนี้สามารถสูบกระแสเงินสดบริสุทธิ์เข้ามาในระบบได้อย่างมหาศาลแบบนี้คำถามที่นักลงทุนระยะยาวต้องมองไปข้างหน้าก็คือ ผู้บริหารกำลังนำหน้าตักเงินสดที่ไร้ภาระหนี้สินนี้ไปวางเดิมพันที่จุดไหนเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มในทศวรรษหน้าคะ อันนี้ต้องไปดูที่งบดุลของเขาเลยครับ งบดุลแข็งแกร่งมากใช่ไหมคะ ใช่ครับ เราเห็นกระสุนเงินสดแบบ Net Cash ที่ปลอดภาระหนี้สินเงินกู้เลย
ซึ่งกระสุนก้อนนี้กำลังถูกนำไปใช้ในโครงการที่เป็นจุดเปลี่ยนผ่านเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดโครงการหนึ่งนั่นก็คือโครงการโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ภูเก็ตครับ อ๋อ ที่เป็นเมกะโปรเจกต์ใช่ไหมคะ มูลค่าการลงทุนนี้เท่าไหร่คะ ด้วยมูลค่าการลงทุนมหาศาลถึง 4,300 ล้านบาทเลยครับ 4,300 ล้านบาท โห แล้วใช้เงินกู้ไหมคะ นี่คือประเด็นสำคัญเลยครับโครงการนี้ไม่ได้เป็นการกู้ยืมเงินมาลงทุนจนทำให้เกิดภาระดอกเบี้ยมากดดันกำไรในอนาคต แต่เป็นการใช้กระแสเงินสดภายในกิจการล้วนๆเลยครับ เป็นการคุมหน้าตักที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ ครับ โดยตัวโครงการเนี่ยจะตั้งอยู่บนพื้นที่ 16.5 ไร่ ในทำเลทองใกล้สนามบินนานาชาติภูเก็ต เริ่มต้นเนี่ยจะเปิดด้วยความจุ 120 เตียงก่อนครับ ค่ะ แล้วสามารถขยายได้อีกไหมคะ ขยายได้ครับ เขาออกแบบโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับการขยายได้สูงสุดถึง 212 เตียงเลยครับ โดยมีเป้าหมายจะเปิดตัวในช่วงครึ่งหลังของปี 2570 เพื่อปั้นให้ที่นี่เป็นหับการแพทย์และเวลเนสระดับโลกครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกก็จริงอยู่ แต่การลงทุนถึง 4,000 กว่าล้านเพื่อสร้างโรงพยาบาลระดับนี้เนี่ย มันจะไม่เป็นการไปแย่งลูกค้ากับสาขาหลักที่กรุงเทพหรอคะทำไมเขาถึงไม่เอาเงินไปขยายพื้นที่ในกรุงเทพให้มันใหญ่ขึ้นไปเลยล่ะคะ คำถามนี้ดีมากครับ นี่แหละครับคือความแยบยลของการใช้โมเดลที่เรียกว่า Hub and Spoke ครับ Hub and Spoke หรอคะ มันทำงานยังไงคะ คือสาขาภูเก็ตไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแย่งเคสของสาขากรุงเทพครับ แต่เขาทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางระดับภูมิภาคหรือ Spoke เพื่อคอยดักจับกระแสความมั่งคั่งของชุมชนชาวต่างชาติ ที่พำนักระยะยาว และกลุ่มนักท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ตั้งแต่ก้าวแรกที่ลงจากเครื่องบินเลยครับ อ๋อ คือดักไว้ก่อนเลย ใช่ครับ โดยสาขาภูเก็ตจะเน้นไปที่การดูแลระดับทุติยภูมิ หรือ secondary care รวมถึงศูนย์เวชศาสตร์ป้องกันและ wellness ต่างๆ แต่จุดเชื่อมโยงที่สำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ ตรงไหนคะ เมื่อสาขาภูเก็ตตรวจพบเคสผู้ป่วยที่มีความซับซ้อนสูงมากๆ อย่างเช่น ต้องผ่าตัดใหญ่ หรือต้องทำเคมีบำบัดขั้นสูง ระบบก็จะทำการส่งต่อผู้ป่วยเหล่านั้น กลับมายังศูนย์กลางความเชี่ยวชาญระดับสูงสุดหรือหับที่สาขาสุขุมวิทกรุงเทพได้อย่างไร้รอยต่อเลยครับ เป็นการขยายตะข่ายดักจับผู้ป่วยที่มีกำลังซื้อสูงให้กว้างขึ้นนี่เอง ใช่ครับ แล้วก็เป็นการป้อนเคสที่มีเคส intensity สูงๆ เข้าสู่สาขาหลัก เพื่อดันอัตรากำไรให้สูงขึ้นไปอีกครับ เป็นการวางหมากเพื่อขยายคูเมืองออกไปปกป้องดินแดนใหม่เลยนะคะเนี่ย ทีนี้เมื่อเรานำภาพข้อเท็จจริงทั้งหมดมาประกอบกัน ไม่ว่าจะเป็นงบดุลที่แข็งแกร่งปลอดหนี้ อัตรากำไรสุทธิระดับ130 โมเดลธุรกิจแบบสั่งตัดขั้นสูง แล้วก็โปรเจกต์ภูเก็ตที่รอการเก็บเกี่ยว ทางสถาบันการเงินหรือโบรกเกอร์ชั้นนำเขานำตัวแปรพวกนี้ไปตีค่าออกมาเป็น valuation อย่างไรบ้างคะ หากเราสังเคราะห์มุมมองจากสถาบันการเงินและโบรกเกอร์ชั้นนำนะครับ ไม่ว่าจะเป็น InnovestX กรุงศรี Financier Cyrus DBS KGI รวมไปถึง UOB KCN จะพบว่ามีฉันทามติในการประเมินกรอบมูลค่าเหมาะสมพื้นฐานไว้ในระนาบ 200.00 ถึง 236.00 บาทครับ 200 ถึง 236 บาทนะคะตรรกะเบื้องหลังตัวเลขนี้มาจากไหนคะ มันไม่ได้มาจากการคาดเดาแน่นอนครับ แต่มาจากการมองไปที่ระดับ PE หรือ Price to Earnings Ratio ในระนาบปัจจุบันที่เทรดอยู่ต่ำกว่า 20 เท่าครับ อ๋อ PE ต่ำกว่า 20 เท่า ครับ หากเราอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ การที่ PE ต่ำกว่า 20 เท่าสำหรับหุ้นโรงพยาบาลที่มีอำนาจการกำหนดราคาสูงระดับนี้เนี่ยถือว่ากำลังซื้อขายอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยปกติของตัวมันเองในช่วงหลายปีที่ผ่านมาอย่างมีนัยสำคัญเลยครับ คือถ้าพูดในภาษาคนทำงานวิเคราะห์ก็คือ มันอยู่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยถึงระดับลบ 1.0 standard deviation เลยใช่ไหมคะ ถูกต้องเป๊ะเลยครับ มันเหมือนกับการที่คุณไปเจอสินทรัพย์ระดับพรีเมียมที่กำลังวางขายในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าที่ควรจะเป็นตามมาตรฐานในอดีตของตัวมันเองนะครับ แบบนี้นี่เอง แล้วนอกจากส่วนต่างราคาที่สถาบันประเมินไว้แล้วเนี่ยมันยังมีเบาะรองรับเรื่องกระแสเงินสดระหว่างทางให้กับนักลงทุนด้วยใช่ไหมคะ ใช่ครับ อันนี้สำคัญมาก ทางคณะกรรมการบริษัทได้ประกาศจ่ายเงินปันผลระหว่างการออกมาที่ 4.00 บาทต่อหุ้นครับ 4 บาทต่อหุ้นเลยนะคะ ครับ ซึ่งกระแสเงินสดส่วนนี้มีความสำคัญมากในเชิงกลยุทธ์ เพราะมันทำหน้าที่เป็นเหมือนเบาะรองรับความผันผวนของราคาหุ้นในระยะสั้น แล้วก็เป็นผลตอบแทนระหว่างทางที่นักลงทุนสามารถรับเข้ากระเป๋าได้จริงๆ ในขณะที่รอคอยให้ตลาดรับรู้มูลค่าที่แท้จริงจากโครงการภูเก็ตในอนาคตครับ
เมื่อเราเห็นภาพปัจจัยพื้นฐานที่สถาบันกลางออกมาหมดแล้วเนี่ยการจัดสรรหน้าตักในโลกแห่งความเป็นจริงก็ต้องอาศัยจังหวะและวินัยเชิงเทคนิคควบคู่ไปด้วยละคะใช่ครับขาดไม่ได้เลยสำหรับนักลงทุนที่กำลังศึกษาข้อมูลนี้ทีมงานไม่ได้มาบอกว่าราคาณวินาทีนี้ควรซื้อหรือควรขายนะคะแต่เราอยากจะเน้นย้ำถึงกระบวนการหาพิกัดแนวรับยุทธศาสตร์ซึ่งเป็นโซนขอบล่างราคาปลอดภัยสำหรับการทยอยสะสมสินทรัพย์และการมองหาแนวต้านยุทธศาสตร์ในกรอบบนที่ต้องเฝ้าระวังการหาพิกัดเหล่านี้ต้องทำอย่างไรคะหลักการคือการหาพิกัดแนวรับยุทธศาสตร์เนี่ยมันคือการคำนวณหาโซนราคาที่ความเสี่ยงทางลงหรือ downside risk มันเริ่มถูกจำกัดอย่างหนักด้วยปัจจัยพื้นฐานครับเช่นระดับ PE ที่หดตัวลงมาจนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตมากๆผนวกกับอัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลที่เริ่มสูงจนน่าดึงดูดใจ เมื่อกราฟราคาตกลงมาถึงโซนนี้แรงขายมักจะแห้งเหือดไปครับเพราะสถาบันและนักลงทุนที่เน้นคุณภาพจะเริ่มเข้ามาเก็บสะสมคือมีคนรอรับอยู่นั่นเองแล้วแนวต้านยุทธศาสตร์ล่ะคะในทางตรงกันข้ามครับแนวต้านยุทธศาสตร์ในกรอบบนคือจุดที่ราคาหุ้นเริ่มพุ่งขึ้นไปจน PE ทะลุค่าเฉลี่ยระยะยาวหรือราคาเข้าใกล้กรอบมูลค่า236 บาทที่สถาบันประเมินไว้ในโซนนั้นเนี่ยการเข้าลงทุนจะเริ่มมีความเสี่ยงที่จะเป็นการจ่ายเงินซื้ออนาคตที่แพงเกินไปแล้วครับจุดนี้ล่ะค่ะคือหัวใจสำคัญของการรักษาเงินต้นระยะยาววินัยในการคุมส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยหรือ margin of safety เป็นสิ่งที่ทิ้งไม่ได้เลยนะคะถูกต้องที่สุดครับตระหนกกลัวตกรถจนดันราคาขึ้นไปสูงลิ่วเกินพื้นฐานเนี่ยต่อให้เป็นหุ้นที่ดีเยี่ยมเราก็อาจจะขาดทุนหนักได้ค่ะการลงทุนที่ถูกต้องคือการรอคอยอย่างใจเย็นให้ราคาตกลงมาอยู่ในโซนพิกัดขอบล่างที่ปลอดภัยมีเบาะบันผลคอยรองรับและมีงบดุลปลอดหนี้เป็นเกราะคุ้มกันค่ะเป็นการสรุปแก่นของการลงทุนเชิงคุณค่าที่ผสานกับจังหวะทางเทคนิคได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับการวิเคราะห์งบการเงินทั้งหมดที่เราถอดรหัสกันในวันนี้มันชี้ให้เห็นชัดเจนเลยว่า BH มีองค์ประกอบของธุรกิจที่สามารถทนทานต่อแรงเสียดทานทางเศรษฐกิจได้จริงผ่านการใช้อำนาจการกำหนดราคาการเจาะตลาดต่างชาติที่มีกำลังซื้อสูงและการจัดสรรเงินทุนอย่างมีวินัยครับทีมงานกราบขอบพระคุณยอดการสนับสนุนผ่านระบบ Super Thanks และค่ากาแฟรสธรรมชาติจากผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมขับเคลื่อนช่องของเราอย่างเหนียวแน่นเสมอนะครับทุนสนับสนุนส่วนนี้เป็นกระสุนนัดสำคัญที่สุดหลังบ้านที่ช่วยค้ำจุนให้ทีมงานมีกำลังในการสกัดคัดกรองและ cross check ข้อมูลสถิติตัวเลขข้อเท็จจริงบริสุทธิ์จากคลังเอกสารประวัติศาสตร์มาเสิร์ฟคุมวินัยพอร์ตให้ทุกคนได้วันต่อวันครับสำหรับการพูดคุยและวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกในครั้งต่อไปเราก็ยังคงเปิดพื้นที่สำหรับความสนใจของทุกท่านเช่นเคยครับสำหรับผู้ฟังท่านใดที่กำลังจัดสรรถังเงินลงทุนระยะยาวหรือชื่นชอบการถอดบทเรียนวิเคราะห์งบการเงินเจาะสถิติความถูกแพงอัตราส่วนทางการเงินหรืออยากให้หยิบยกมหากาพย์คดีลวงโลกอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือหุ้นเด็ดตัวไหนมาชำแหละสรุปแฟกต์ของจริงให้ฟังเพิ่มเติมสามารถส่งคอมเมนต์พิมพ์ชื่อย่อหุ้นขอกันเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับทางทีมงานหลังบ้านจะทยอยรวบรวมข้อเท็จจริงมาเสิร์ฟให้ทุกคนแน่นอนครับและเพื่อการส่งท้ายการเจาะลึกในวันนี้หลังจากชำแหละงบการเงินไตรมาส 2และอัตรากำไรสุทธิ30%ของ BH ไปแล้วทุกท่านมองว่าปัจจัยหลักที่จะขับเคลื่อนความปลอดภัยและดันมูลค่าพอร์ตในระยะยาวคือการเติบโตของกระแสเงินสดและเงินปันผล4 บาทต่อหุ้นหรือโอกาสมหาศาลจากการขยายโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ภูเก็ตครับคอมเมนต์มุมมองของคุณไว้ใต้คลิปเลยครับเป็นการทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าสนใจมากนะคะคือหากโรงพยาบาลเพียงแห่งเดียวสามารถสร้างอัตรากำไรสุทธิได้ถึง30%โดยทำหน้าที่เป็นเสมือนหลุมหลบภัยสำหรับความมั่งคั่งระดับโลกในช่วงที่เกิดวิกฤตภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยเรายังคงกำลังมองดูหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลอยู่จริงๆหรือว่าแท้จริงแล้วเรากำลังวิเคราะห์กองทุน hedge fund ที่ปกป้องความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ซึ่งแฝงตัวมาในรูปแบบของสถานพยาบาลกันแน่คะเก็บคำถามนี้ไว้ทบทวนกับพอร์ตของตัวเองดูนะคะแล้วพบกันใหม่ในการวิเคราะห์ครั้งต่อไปสวัสดีค่ะสวัสดีครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอหุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกันทันหุ้นไปพร้อมกันกดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อนแล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่ง